สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการเสียงสะท้อน Freedom of Voice นะคะที่จะมาเจอกับเราสองคนดิฉันตรีณปางมณีชาตรีค่ะค่ะฉันตรีชดาศรีธาดาค่ะนะคะท่านผู้ชมก็สามารถส่งความเห็นมาร่วมจัดรายการกับเราได้นะคะที่ 4689988 ค่ะ 4689988 สำหรับข้อความที่จะร่วมแสดงความคิดเห็นกัน เพราะว่ารายการเสียงสะท้อนนั้นเป็นเสียงสะท้อนของประชาชนนะคะเรียกว่าเป็นพื้นที่ที่เราจะเปิดให้คุณผู้ชมเนี่ยได้รับฟังรับรู้หลากหลายมุมมองที่เป็นเสียงสะท้อนนะคะเรียกว่าจากรอบด้านเลยทีเดียวที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของรัฐธรรมนูญนะคะรัฐธรรมนูญวันนี้แน่นอนนะคะเป็นความหวังของประชาชนคนไทยสังคมไทยนะคะกำลังรอกระบวนการร่างรัฐธรรมนูญรอบใหม่นะคะในฉบับใหม่ที่เกิดขึ้นก็เรียกว่าเป็นโจทย์ข้อใหญ่สำหรับ 21 อรหันต์ที่จะต้องมีการรอดูกันต่อไปว่าใครจะมาทำหน้าที่ต่อแต่ว่าตอนนี้คนอาจจะบอกว่าไม่อยากให้เรียกคำว่าอรหันต์นะคะก็เป็น 21 ท่านที่จะเข้ามามีส่วนร่วมนะคะในการเป็นกรรมการร่างรัฐธรรมนูญนะคะคงจะเป็นส่วนหนึ่งที่รายการเสียงสะท้อนเองก็คงอยากจะให้ประชาชนแหละมีเสียงสะท้อนออกไปแล้วก็มีคนหยิบยกเอาไปนะคะเป็นส่วนหนึ่งในการนำไปร่างฉบับที่จะเป็นของประชาชนเองนะคะผ่านทางทีวี 24 สถานีประชาชนค่ะร่วมแสดงความคิดเห็นกันมาได้ที่ 4689988 นะคะสำหรับพี่น้องประชาชนที่ติดตามรายการของเรานอกเหนือจากนี้คงจะเป็นประเด็นทางการเมืองที่เราจะมาพูดคุยกันคงจำกันได้นะคะช่วง2 วันที่ผ่านมาก่อนที่จะหยุดวันเสาร์วันอาทิตย์นี่นะคะก็คงจะจำกันได้ว่ามี2ท่านละถูกนะคะทุกควบคุมตัวอยู่ในพื้นที่โดยการถูกปรับทัศนคติก็คือท่านอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานแล้วก็อดีตสสพรรคเพื่อไทยนะคะประเด็นนี้พี่น้องเองคงถามกันว่าเอ๊ะโดยเฉพาะภรรยาของคุณเก่งการุณเองก็บอกว่าเอ๊ะตอนนี้อยู่ที่ไหนแต่ไม่เป็นไรค่ะเราแค่แสดงความคิดเห็นในการติดตามความคืบหน้าของข่าวคราวกันนะมาไปดูเรื่องของท่านพิชัยนาริธพันธ์นะคะซึ่งก็เป็นอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานนะคะก็มีการแสดงความคิดเห็นมาหลายคราวแล้วก็ถูกเรียกไปปรับทัศนคติแบบไปกับคือที่ผ่านมาได้เชิญไปเหมือนกับไปนั่งจิบกาแฟแล้วแลกเปลี่ยนมุมมองความเห็นเรื่องของเศรษฐกิจกันก็เรียกว่าไปกลับคราวนี้ไปยังไม่กลับว่าค้างคืนนะคะเข้าโรงเรียนกินนอนนะคะมาดูเรื่องราวกันแล้วกันนะคะว่าถ้าเกิดย้อนไปดูเรื่องการแสดงความคิดเห็นของคุณพิชัยนาริธพันธ์เนี่ยนะคะก่อนถูกควบคุมตัวก็มีการวิจารณ์นโยบายมาตรการด้านเศรษฐกิจของรัฐบาลนะคะก็ถูกแสดงความเห็นมาตลอดแหละแล้วก็ถูกเชิญมาเนี่ยนะคะโดยเฉพาะประเด็นวันที่ 8 กันยายนเนี่ยนะคะท่านพิชัยก็ระบุบอกว่าการที่สปช.โหวตคว่ำรัฐธรรมนูญที่ไม่เป็นประชาธิปไตยนี้แม้จะเป็นทางออกที่เหมาะสมต่อสถานการณ์แต่ก็เป็นการแสดงถึงความล้มเหลวซ้ำซ้อนของรัฐบาลและคสช.หลังจากที่ล้มเหลวทางด้านการบริหารเศรษฐกิจจนต้องเปลี่ยนทีมเศรษฐกิจทั้งทีมนี่คือประโยคเด็ดที่ทิ้งท้ายไว้ก่อนจะมีการเรียกไปนะคะก็คงต้องมาดูกันว่าเขาบอกให้ย้อนเหตุการณ์ไปหน่อยว่าคุณพิชัยเนี่ยแสดงความเห็นอะไรรุนแรงแค่ไหนนะคะถึงต้องถูกเรียกไปปรับทัศนคติในครั้งนี้ย้อนไปอีกเมื่อวันที่ 2 กันยายนที่ผ่านมาคุณพิชัยก็แสดงความเห็นกลับไปบอกว่าขอทวงกลับไปว่าเพลงเราจะทำตามสัญญาขอเวลาอีกไม่นานนั้นเป็นไปตามสัญญาไหมแผ่นดินจะงดงามแน่หรือกับรัฐธรรมนูญที่ถูกโจมตีว่าเป็นฉบับสืบทอดอำนาจนี้และอีกประการที่น่าห่วงที่สุดก็คือการที่ดร.สมคิดบอกว่าไทยจะโตเพียง 2-3% ไปอีก 5 ปีซึ่งผมไม่เห็นด้วยอย่างยิ่งเพราะจะทำให้ไม่สามารถก้าวพ้นจากประเทศที่มีรายได้ปานกลางซึ่งเป็นรายได้สูงได้เลยโอกาสของคนรุ่นใหม่ที่จะเจริญก้าวหน้าก็จะหายไปด้วยนอกจากนี้สิ่งที่ดร.สมคิดไม่ได้อธิบายให้กับประชาชนฟังก็คือผลกระทบจากการไม่เป็นประชาธิปไตยซึ่งไม่เป็นที่ยอมรับของนานาชาติส่งผลกระทบต่อการพัฒนาของไทยโดยเฉพาะอย่างยิ่งรัฐธรรมนูญไม่เป็นประชาธิปไตยยิ่งจะทำให้ปัญหาความไม่เชื่อมั่นของประเทศนั้นเพิ่มขึ้นไปอีกค่ะแรงไหมสำหรับมุมมองคุณค่ะคือที่ฉันมองว่าเป็นการแสดงความเห็นในเชิงแบบเปรียบเทียบคือจะเป็นก็คือเรียกว่ามันก็เป็นการถามถึงช่วงเวลาของการทำงานที่ผ่านมานั่นเองแล้วก็เราก็ต้องมองกลับไปยังสังคมเหมือนกันนะคะว่าวันนี้เนี่ยสังคมมีความรู้สึกอย่างไรนะคะกับการที่มีการดำเนินกระบวนการในการที่เข้ามาแก้ปัญหาบ้านเมืองเนี่ยก็เป็นการแค่ถามกลับเหมือนกันว่ามันไปถึงปลายทางของคำว่าความสุขแล้วหรือยังเป็นเพียงแค่คำถามเท่านั้นเองยังไม่ได้ตอบใดๆมุมมองของเราก็มองเป็นคำถามแต่เพียงแต่ว่าเราก็ตั้งข้อสังเกตว่าเหตุไหนนะคะจึงมีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นแล้วก็สิ่งที่คุณพิชัยนะคะแสดงความเห็นอีกครั้งหนึ่งจำได้ว่าคุณพิชัยเนี่ย
เป็นนักการเมืองคนแรกๆที่ออกมาระบุบอกว่าหากร่างรัฐธรรมนูญผ่านการทำประชามติ ก็จะไม่ขอลงเลือกตั้งดีกว่าเพราะไม่มีประโยชน์ซึ่งวันนั้นเนี่ยทำให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ยออกมาระบุรับลูกทันทีว่านักการเมืองคนไหนที่ออกมาบอกว่าจะไม่ลงเลือกตั้งให้จำคำพูดไว้ด้วยเป็นวลีทองคือใครที่บอกว่าจะไม่ลงเลือกตั้งไม่ว่าจะเป็นบรรดาผู้นำหรือแกนนำไหนล่ะที่ออกมาพูดว่าจะไม่ลงเลือกตั้งให้จำคำพูดตัวเองไว้ด้วยใช่คือช่วงหลังๆมาแล้วก็เราก็จะเห็นว่าท่านพี่ชัยเองก็เป็นผู้ที่ออกมาให้ความเห็นคือต้องบอกอย่างนี้ดีกว่าคือท่านก็ให้ความเห็นของท่านเรื่อยๆแหละผ่านทาง Facebook บ้างแต่เผอิญว่าช่วงหลังนี้เป็นแม่เหล็กที่สื่อให้ความสนใจคือทุกสื่อเนี่ยจับตามองเรื่องของเศรษฐกิจคือเรียกว่าถ้าเกิดรัฐบาลเนี่ยตั้งดร.สมคิดเนี่ยฝ่ายที่อยู่ตรงข้ามเนี่ยก็ต้องตั้งท่านพิชัยนี่แหละในการพูดถึงเรื่องเศรษฐกิจนะคะทีนี้เพราะประเด็นนี้แหละเขาบอกว่าทางเจ้าหน้าที่ก็มีการควบคุมตัวท่านพิชัยอย่างที่รู้กันนะคะก็ควบคุมอยู่ที่ค่ายทหารแห่งหนึ่งในจังหวัดสระบุรีนะคะแต่ตอนนี้ก็คงต้องรอนับวันให้ครบ7 วันก็เห็นบอกว่าพรุ่งนี้เนี่ยน่าจะมีการปล่อยกลับบ้านนะพรุ่งนี้เห็นบอกสื่อก็รอแล้วว่าจะปล่อยพรุ่งนี้แต่ว่าค่อนข้างแน่ชัดว่าปล่อยพรุ่งนี้แน่นอนแต่กี่โมงเดี๋ยวต้องรอดูค่ะนะคะนอกเหนือจากท่านพิชัยเองคุณเก่งการุณคราวนี้อาจจะไม่ได้วิพากษ์เรื่องของการเมืองนะคะแต่เพียงแต่ว่ามันมีประโยคเร้าใจที่ทำให้ถูกควบคุมตัวในคราวนี้นะคะซึ่งภรรยาของพี่เก่งเองเนี่ยก็ตามหาอยู่ว่ายังไม่รู้ว่าอยู่ที่ไหนนะคะเอามาดูสำหรับคุณการุณนะคะก็บอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นวันที่10 กันยายนหลังจากไปโพสต์ Facebook เขาใช้คำว่าท้าทายเลยค่ะท้าทายใครไม่รู้นะคะเพราะว่าช่วงวันเสาร์ที่29ที่ผ่านมาเนี่ยหลังจากที่ท่านทักษิณชินวัตรเนี่ยนะคะถูกถอดยศไม่นานคุณเก่งการุณก็นำภาพที่ถ่ายรูปคู่กับนายทักษิณนะคะท่านทักษิณเนี่ยบอกบรรยายบอกว่าคนข้างๆผมต่อไปเนี้ยไม่มียศผมจะเรียกว่าพระเดชพระคุณคุณพ่อเจ้าชีวิตอภิมหานายกอมตะนิรันดร์การเป็นเจ้านายเหนือกระบาลกระผมตลอดไปและเพื่อนๆจะเรียกท่านว่าอะไรคือถ้าเกิดมองจริงมันก็เป็นเหมือนสัมบัติสำนวนนะคะฟังดูให้มันแบบดูสอดรับกันพอดีแต่การโพสต์ครั้งนั้นค่ะทำให้มีพลเอกประยุทธ์ค่ะฉุนขาดขนาดที่ออกมาพูดว่าคนที่ไปชื่นชมให้ระวังเพราะมีกฎหมายอยู่ในการสนับสนุนคนกระทำความผิดหรือช่วยหลบหนีต่างๆถือว่าเป็นการสนับสนุนคนทำผิดกฎหมายระวังกฎหมายจะเล่นงานแล้วก็ประโยคนึงที่ลั่นออกมาเหมือนกันบอกว่าไอ้พวกที่พูดเก่งๆท่านครับท่านอยู่ในหัวใจผมตลอดไปให้ระวังฝ่ายกฎหมายเขาดูอยู่ไอ้คนชื่อออกแนวฉลาดให้ออกมาพูดให้ระวังหน่อยออกแนวฉลาดคนก็มองชื่อฉลาดนี่อะไรก็ไปตกที่คำว่าเก่งไงอ๋อฉลาดนะคะต่อจากนั้นมาก็คุณเก่งการุณก็ไม่ได้หยุดนะฮะก็มีการโพสต์อีกว่านำภาพการเติมกอไก่ให้กับนายจุดทักษิณเติมกอไก่ก็คือคำว่านายกทักษิณนะคะยศที่ประชาชนมอบให้ถอดไม่ได้พร้อมกับโพสต์ข้อความผ่าน Facebook อีกครั้งหนึ่งบอกว่าอ้าวสลิมอยากด่าครูก็เชิญก็เลยทำให้ในครั้งนั้นเนี่ยนะคะคุณการุณก็มาโพสต์ต่ออีกวันที่9ติดกันเลยนะคะบอกว่ามีการนำภาพคู่กับหญิงชราคนหนึ่งแล้วแถมมีการแลบลิ้นแต่ไม่ได้ปลิ้นตานะคะมีข้อความบอกว่าฮ่ามีข่าวว่าจะมีการข่มขู่ผมอีกแล้วอะไรประมาณเนี้ยสุดท้ายพอโพสต์ทิ้งท้ายล่าสุดก็มีข่าวว่าคุณเก่งถูกควบคุมตัวนะคะก็คงจะต้องรอดูแหละค่ะว่าทั้งสองท่านทางด้านของพรรคเพื่อไทยเองเขาก็แสดงความห่วงใยนะคะว่าทั้งสองท่านเนี่ยไม่น่าจะถูกเรียกไปนะคะแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องมารอดูแหละค่ะวันที่ทั้งสองท่านได้รับการปล่อยตัวออกมาแต่นี่อีกคนหนึ่งก็มีคนจับตามองเหมือนกันนะคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะใช่ไหมหลังจากที่ออกมาให้ความเห็นที่เรียกว่าพาดพิงไปถึงชื่อของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาก็พูดทำนองว่าเนี่ยรูปแบบของรัฐธรรมนูญที่ผ่านมาอะไรอย่างเงี้ยเป็นการเอาถึงแม้ว่าจะคว่ำไปแล้วแหละแต่ก็ยังเราก็ต้องยอมรับมันยังคงมีการให้ความเห็นอยู่ว่าหลายๆมาตราหลายๆข้อที่ออกมามันทำให้มองเหมือนเป็นการสืบทอดอำนาจนี่คือสิ่งที่คุณอภิสิทธิ์พูดพลเอกประยุทธ์ก็เพิ่งมาตอบโต้เลยใช่ไหมแล้วบอกว่าอยากตอบคุณอภิสิทธิ์ไปเลยว่าผมไม่คิดจะสืบทอดอำนาจหรอกแต่วันนี้ก็อยากให้สังคมไทยเนี่ยเข้าใจว่าถ้าจะต้องเดินไปสู่การเลือกตั้งเนี่ยก็ขอให้เป็นการเลือกตั้งที่มันมีความเป็นธรรมจริงๆอันนั้นคือสิ่งที่เป็นเจตนารมณ์ที่ทีมงานของพลเอกประยุทธ์ต้องการทำอันนี้เป็นสิ่งที่ท่านได้ตอบคุณอภิสิทธิ์ไปนะเดี๋ยวต้องหยิบมาให้ฟังกันนะแบบว่าฟังกันคนละมุมกันก็เป็นเสียงสะท้อนนะคะเราพยายามจะนำเสนอหลายๆมุมมุมนั้นมุมนี้มุมโน้นมุมโน้นใช่แต่ทีนี้คนก็จับตามองกันว่าคุณอภิสิทธิ์ออกมาให้ความเห็นที่ค่อนข้างพาดพิงแรงถึงหัวหน้าคสชแบบนี้จะถูกเรียกไป
อยู่เข้าโรงเรียนกินนอนกับเขาหรือเปล่า อันนั้นก็ต้องแล้วแต่นะคะว่าประโยคที่พูดออกมามันจะสะเทือนแค่ไหน แค่ไหนใช่ไหมอันนี้ไปดูเรื่องนี้กันแน่นอนวันนี้นะเป็นวันที่รายการของเรานี่คือเขาเรียกว่าเป็นภารกิจหลักของรายการเราในการจับตามองความเคลื่อนไหวทุกๆก้าวเลยสำหรับกระบวนการร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ที่เกิดขึ้นซึ่งตอนนี้แน่นอนนะคะกระบวนการแรกที่จะต้องเริ่มขึ้นก็คือการแต่งตั้งบุคคลเข้ามาทำหน้าที่เป็นกรรมการใช่ไหมชุดใหม่ที่เรียกว่าเป็นกรรมการร่างรัฐธรรมนูญ21 บุคคล 21 คนนี่แหละโอ้ช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมามีหลายชื่อแพร่ออกมาเยอะเลยแต่ว่าชื่อที่เขาบอกว่ามาแบบเน้นๆเลยมีชัยฤชุพันธ์รู้สึกว่าถ้าเกิดมีชื่อมีชัยฤชุพันธ์เนี่ยนะคะจะได้ยินชื่อที่คู่กันมาก็คือคุณวิษณุกับคุณบวรใช่คู่มาเป็นเรื่องเป็นแพ็คเดียวกันมาตลอดเลยแต่ว่าที่ผ่านมาคุณมีชัยเองเนี่ยอยู่ในฐานะที่ปรึกษาที่เขาแซวกันไงเขาบอกว่าอะไรนะมือเขียนเนี่ยยังไม่สำคัญเท่ามือตรวจสอบเพราะฉะนั้นคุณมีชัยฤชุพันธ์เนี่ยอยู่ในฐานะของมือตรวจสอบนะก่อนที่จะส่งไปถึงสภาก่อนจะส่งไปยังสนช.ใช่ไหมก็จะต้องผ่านท่านมีชัยฤชุพันธ์นี่แหละก่อนและมีชื่อใครอีกสัปดาห์ที่ผ่านมามีคุณอนันต์ปัญญารชุนด้วยมีดร.ลิขิตมีอาจารย์ลิขิตศาสตราจารย์ดร.ลิขิตธีรวคินแล้วก็อีกท่านหนึ่งที่เขาบอกว่าเป็นเขาเรียกว่าเป็นอะไรนะเป็นหัวแถวของเขาเรียกว่าอะไรเป็นแนวความคิดต้นๆของบรรดานิติศาสตร์หรือรัฐศาสตร์ยุคใหม่ก็คืออาจารย์อมรจันทรสมบูรณ์น่าสนใจทุกคนเลยเดี๋ยวเรานำประวัติของทุกๆชื่อที่มีการโยนชื่อออกมาเนี่ยมาให้ดูว่าที่ผ่านมาเนี่ยบรรดา 4-5 ชื่อที่โผล่มาเนี่ยเคยมีประวัติในการทำงานอย่างไรแล้วเกี่ยวข้องกับการร่างรัฐธรรมนูญในช่วงเวลาที่ผ่านมาในอดีตอย่างไรบ้างนะคะแต่ว่าอันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะไปดูว่าหลังจากที่ผ่านการลงมติเมื่อวันที่ 6 ไปแล้วก็มีการถูกคว่ำโดยสปช.ไปแล้วเนี่ยตอนนี้ก็เหลือเวลาอีกร่วมเดือนใช่ไหมคะที่แวดวงการเมืองโดยเฉพาะเหล่านักกฎหมายมหาชนอดีตสปช.นักการเมืองนักเคลื่อนไหวทางการเมืองเขาก็เรียกว่าให้ความสนใจว่าใครจะเป็นคนที่จะมาเป็นทีมร่วมงานกับคสช. 21 คนนั่นเองเดี๋ยวเรากลับมาดูเรื่องนี้กันใช่ไหมคะเดี๋ยวเราพักกันสักครู่หนึ่งก่อนนะคะสูงสุดอยู่หัวแถวนะฮะเสียงสะท้อนเสียงสะท้อนของใครจากใครถึงใครสวัสดีค่ะต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการพิเศษเขาไม่รับเนี่ยมันคือไม่ใช่ไม่รับทั้งหมดไม่ใช่ว่าไม่ดีทั้งฉบับไม่ใช่การควบคุมเสียงสปช.จึงเป็นเรื่องที่ไม่ง่ายเลยสำหรับผู้ที่คิดจะดำเนินการให้มีมติออกมาในทางใดทางหนึ่งตามที่ต้องการผมรับได้ทั้งนั้นจะผ่านหรือไม่ผ่านแต่ต้องคิดให้ดีนะไม่ผ่านใครได้ใครเสียมาฟังความหมายของรัฐธรรมนูญและสิ่งที่ประชาชนต้องรู้กับดิฉันตรีชฎา ศรีธาดาสะท้อนความคิดสะท้อนมุมมองสะท้อนความต้องการของประชาชนกับดิฉันตรีณปางมณีชาตรีพบกับเรา2 คนในรายการเสียงสะท้อนทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ 17 นาฬิกาถึง 18 นาฬิกาทางทีวี 24 สถานีประชาชนแล้วพบกันนะคะ
มาร่วมกันเป็นเสียงสะท้อนกันต่อนะคะสำหรับประเด็นเรื่องของการเลือกคณะกรรมการร่างรัฐธรรมนูญนะคะซึ่งกำลังจะเกิดขึ้นนะคะ21 คนหน้าตาจะเป็นอย่างไรนะคะ ก็ต้องเป็นช่วงเวลาที่แน่นอนตอนนี้ก็เริ่มทาบทามกันแล้วแหละใช่ไหมทาบทามแล้วว่าจะมีใครมานั่งบ้างก็แน่นอนแล้วเขาก็บอกว่ามีเสียงยืนยันมาแล้วว่ามีหน้าเดิมๆเข้ามาแน่นะคะสำหรับทั้งในส่วนของกรรมการขับเคลื่อนก็จะเห็นคนหน้าคุ้นๆนะคะแล้วก็ในส่วนของสภาขับเคลื่อนก็จะมีคนหน้าเดิมๆจากสปชชุดเดิมเนี่ยเข้ามาแน่นอนนะคะคือถ้าไม่ขับก็อาจจะไม่เคลื่อนนะคะแต่ว่าท่านพี่น้องประชาชนมีส่วนขับเคลื่อนเหมือนกันนะคะผ่านทางหน้าจอของเรามา 468-9988 ค่ะก็มาร่วมกันขับเคลื่อนนะคะรัฐธรรมนูญฉบับที่จะบอกว่าเราน่าจะมีโอกาสมีส่วนร่วมในการร่างครั้งนี้ด้วยเพราะว่าอีก20 เดือนจากนี้ไปประชาชนต้องมีสิทธิ์ในการออกเสียงจะได้ไม่เกิดปัญหาในช่วงเวลาที่ผ่านมาเพราะว่าร่างฉบับนี้จะไม่ผ่านขั้นตอนการที่สปชลงมตินะคะเพราะว่าตอนนี้สปชไม่มีคือจะข้ามขั้นไปประชามติเลยเพราะว่าสปชหมดวาระไปแล้วนะคะดังนั้นตอนนี้สปชไม่มีเนี่ยก็จะโผล่มาเรื่องของการทำประชามติเลยทีนี้ก็เลยกลายว่าประชาชนเนี่ยจะต้องเข้ามามีส่วนร่วมหลักนะคะแต่ว่าหลังจากที่อาจารย์บวรศักดิ์ใช่ไหมมีการแถลงข่าวเป็นที่เรียบร้อยแล้วแหละว่าจะไม่ขอเข้ามายุ่งเกี่ยวกับการร่างรัฐธรรมนูญแล้วเนี่ยเมื่อก่อนที่ฉันก็เพิ่งพูดไปนะเพราะวันที่อำลากันเนี่ยตอนนี้เขาบอกว่าที่หน้าห้องทำงานของคณะกรรมาธิการเดิมเนี่ยเขาถอดป้ายออกเรียบร้อยแล้วนะป้ายกรรมาธิการไม่มีแล้วเป็นป้ายกรรมการร่างรัฐธรรมนูญมาติดแทนแล้วนะคะวันนั้นเนี่ยเขาบอกอาจารย์บวรศักดิ์นี่ก็มีการแจกพระให้กับบรรดาสมาชิกสปชเดิมเนี่ยทุกท่านเลยก็มีคนไปถามถามว่ารุ่นอะไรก็บอกรุ่นโล่งอกท่านก็บอกเป็นรุ่นโล่งอกแจกให้ทุกคนใช่โล่งจริงอ่ะใช่ดิฉันจำเสียงท่านเมื่อกี้คุณรู้ไหมว่าใครได้ใครเสียนั่นแหละพูดเสียงเดียวกันนะกับหม่อมอุ๋ยนะหม่อมราชวงศ์ปรียาธรท่านก็บอกโล่งอกเหมือนกันนะที่ได้ออกมาหน้าที่หลักก็ไปอยู่ที่ทีมเศรษฐกิจชุดใหม่แล้วคนต่อไปที่มาล่ะค่ะนั่นแหละจะใช้คำว่าโล่งอกหรือหนักอกนั่นแหละเพราะว่าเขาบอกว่า21คนที่มาทำหน้าที่เป็นกรรมการยกร่างรัฐธรรมนูญเนี่ยเขาบอกว่าท้าทายแล้วก็กดดันแล้วก็โอ้โหเดิมพันเนี่ยสูงกว่าชุดของอาจารย์บวรศักดิ์กดดันและเดิมพันสารอันมันมาแรงใช่เดิมพันสูงกว่าเลยนะเขาบอกเพราะว่าร่างเสร็จแล้วต้องส่งไปให้ประชาชนลงประชามติเลยนะคะมีการวิเคราะห์โดยสื่อฉบับหนึ่งเขาบอกว่าการร่างรัฐธรรมนูญครั้งนี้เนี่ยจะไม่มีด่านกันชนอะไรให้กับคสช.เลยนะครั้งนี้เพราะว่าหากร่างรัฐธรรมนูญออกมาไม่ดีมีปัญหามากเนี่ยแรงต้านก็จะสูงจนร่างไม่ผ่านประชามติขึ้นมาอันนี้เนี่ยจะเป็นจุดที่ทำให้คสช.เนี่ยต้องเข้าสู่ภาวะของการที่จะต้องกดดันมากกว่าเดิมแน่นอนเพราะว่าการตั้งกรรมการร่างรัฐธรรมนูญมาเนี่ยเป็นหน้าที่ของคสช.ทั้งหมดนะเป็นการตั้งชุดที่2ด้วยชุดแรกถือว่าล้มเหลวไม่ประสบความสำเร็จชุดที่2อันนี้เนี่ยความคาดหวังสูงขึ้นกว่าเดิมเพราะคนรอมานานแล้วอะคนมีความรู้สึกว่าฉันจะได้เลือกตั้งอยู่แล้วอะแต่พอมาถูกความที่ต้องรอออกไปอีก20 เดือนครั้งนี้พลาดไม่ได้ไง20 เดือนซึ่งอาจจะลดหรืออาจจะเพิ่มตามแล้วแต่ว่าจุดที่มันจะไปถึงอาจจะต้องมียืดหยุ่นบ้างอะไรอย่างงี้นะก็ต้องว่าแต่ตรงนี้เนี่ยเขาบอกว่าพบว่าช่วงนี้เนี่ยก็เริ่มมีการที่จะเรียกว่าทาบทามแล้วก็มีการเก่งรายชื่อคนที่เขาบอกว่าอาจจะเข้ามาเป็นกรรมการร่างรัฐธรรมนูญกันแล้วในหมู่นักกฎหมายมหาชนคนในแวดวงการเมืองหลายกลุ่มเลยทีเดียวในกระแสข่าวรอบนี้บอกว่ามีชื่อของมีชัยฤชุพันธ์วิษณุมีอาจารย์บวรศักดิ์ด้วยนะโผล่มาอีกท่านบอกแต่ว่าท่านประกาศชัดแล้วนะคะเขาบอกว่าแต่ว่าเป็นชื่ออาจารย์มีชัยเนี่ยอยู่ในซีกของกรรมการกฤษฎีกาจากสถาบันพระปกเกล้าสายจุฬาคอนเนคชั่นเหมือนเดิมนะคะอย่างเช่นมีท่านสุจิตบุญบงการนะคะปรีชาวัชราภัยนางกาญจนารัตน์ลีวิโรธวุฒิสารตันชัยทวินวดีบุรีกุลอันนี้นี่เขาบอกว่าชื่อเหล่านี้ที่เอ่ยมานี่ชื่อเก่าชื่อเดิมที่เขาบอกว่าก็ไม่แน่เหมือนกันม้วนกลับมาใหม่จะกลับหรือไม่กลับอันนี้ต้องดูแต่หลายคนเขาว่าคาดการณ์ว่าคืออย่างที่บอกเลยว่าการร่างรัฐธรรมนูญฉบับนี้เดิมพันสูงหลายคนอาจจะกลัวว่าเข้ามาแล้วเนี่ยจะรู้สึกว่าเสี่ยงไหมที่จะเอาชื่อของตัวเองความน่าเชื่อถือตัวเองเข้ามาหลายคนก็มีลักษณะนี้เหมือนกันนะกลัวไงกลัวว่าพอมาทำเต็มที่แล้วเนี่ยจะมีโอกาสถูกล้มอีกหรือเปล่าคือต้องไปถามความรู้สึกของดร.บวรศักดิ์ใช่นั่นแหละดิฉันว่าต้องมีถามมีคุยกันเหมือนกันล่ะนะว่าเป็นยังไงบ้างใช่ไหมคะก็มีหลายชื่อที่โผล่เข้ามาเหมือนกันแล้วก็จะมีชื่อบรรดาของนักวิชาการในปีกค่ายธรรมศาสตร์ด้วยเมื่อกี้จุฬาไปแล้วใช่ไหมค่ายธรรมศาสตร์มีเหมือนกันอย่างเช่นดร.สุรพลนิติไกรพจน์ดร.นรนิติเศรษฐบุตรนรนิตเศรษฐบุตรนรนิตเศรษฐบุตรเป็นอดีตประธานสภาร่างรัฐธรรมนูญปี50แต่เขาก็บอกว่า
อาจจะไม่ขอที่จะมาร่วมกับคสชนะชื่อนี้มีกระแสข่าวมาแบบนั้น ค่ะ ส่วนอาจารย์มีชัยฤชุพันธ์เนี่ยล่าสุดมาเนี่ยมีเสียงกระซิบมาบอกว่ามีเสียงปฏิเสธแล้วด้วยนะทั้งที่ชื่อก็มาแรงกว่าบอกมีเสียงปฏิเสธมาแล้วแต่ว่าจริงไม่จริงอันนี้คงต้องรอเช็คข่าวดูต่อไป แต่ว่าถ้ามองอีกมุมหนึ่งก็เชื่อว่าคสชเองก็คงจะไม่เลือกที่จะเอาอดีตกรรมาธิการยกร่าง ชุดของอาจารย์บวรศักดิ์กลับมาอีกแล้วเช่นกันเพราะว่าคสชคงจะมองว่าที่ผ่านมาถือว่าล้มน่าจะใช้ทีมใหม่หลายคนเลยเว้นแต่ว่าบางคนที่อยู่ในชุดเก่าที่ถูกคาดการณ์กันว่าอาจจะกลับเข้ามาอีกก็คือพลเอกเลิศรัตน์รัตนวานิชพลโทนาวินดำริกาคนนี้เป็นคนที่โหวตyes ใช่ไหมโหวตโอเคกับรัฐธรรมนูญฉบับเก่านี่เองแล้วก็ภายใต้เงื่อนไขสำคัญวันนี้ก็คือต้องเป็นคนที่คสชคุยได้ขอได้นะคะในบางเรื่องเพราะว่าท่านพลเอกประยุทธ์เองก็พูดเหมือนกันนะว่าคนที่เข้ามาทำหน้าที่เป็นกรรมการยกร่างรัฐธรรมนูญเนี่ยต้องมีแนวคิดที่จะต้องเป็นไปในทิศทางเดียวกันกับเจตนารมณ์ของคสชไงอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ท่านพูดเหมือนกันใช่ไหมก็ตรงๆเพราะว่าคนที่จะมาเป็นคณะกรรมการที่จะมีรายชื่อเนี่ยก็ต้องมาจากการเลือกของคสชทั้งหมด200ท่านเนี่ยนะที่จะเป็นประเด็นในการที่มาร่างครั้งต่อไปอันนี้ต้องรอดูเหมือนกันใช่ไหมทีนี้เราไปดูเขาบอกว่าในบางเรื่องที่สำคัญของร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่อันนี้เป็นเงื่อนไขสำคัญที่คงทำให้หลายคนที่ถูกคสชทาบทามเนี่ยต้องคิดหนักเหมือนกันนะคะบอกว่าจะสามารถรับเงื่อนไขของคสชได้หรือเปล่ากับการร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ที่คงจะ ต้องไปดูเรื่องของความเป็นอิสระนะคะว่าจะมีอิสระกันมากน้อยแค่ไหนแน่นอนนะคะเพราะว่าคงจะไม่อยากให้เกิดปัญหาเหมือนกันนะคะสำหรับ21กรรมการกับคสชเมื่อที่ผ่านมานี่ในวันที่ก่อนจะลงมติมันก็มีข่าวคราวเรื่องของฝุ่นตลบกันภายในสภาสปชเนี่ยใช่ไหมแน่นอนทีนี้บางฝ่ายเขาก็จับตามองกันว่าคนที่จะมีบทบาทในการช่วยให้คำแนะนำกับคสชในการตั้ง21รายชื่อน่าจะไม่พ้นชื่อของพรเพชรวิชิตชนชัยก็ประธานน่าจะเป็นคนตรวจสอบเหมือนเป็นเขาเป็นอะไรนะเรียกว่าเป็นเหมือน human resource เหรอคะคือว่าเป็น HR อาจารย์พรเพชรเนี่ยนะคะเป็นนักกฎหมายค่ะใช่เรียกว่าข้อสอบของคนที่จะสอบเนติบัณฑิตเนี่ยต้องเจออาจารย์พรเพชรเป็นประจำเป็นฝ่ายคัดกรองบุคคลที่จะเข้ามาอาจารย์พรเพชรนี่เป็นในฐานะอยู่ในฐานะของประธานสภานิติบัญญัติใช่ไหมครั้งก่อนนี้ก็ถือว่าเป็นมือกฎหมายที่ว่าเป็นมือกฎหมายคู่ใจของบิ๊กตู่นะเขาเรียกกันอย่างนั้นเลยอาจารย์พรเพชรเพราะว่าความเป็นประธานสนชแล้วก็เป็นอดีตผู้พิพากษารุ่นใหญ่ก็เลยทำให้มีคอนเน็กชันที่รู้จักกับคนเนี่ยหลายวงการทำให้หากว่าอาจารย์พรเพชรไปทาบทามใครมาหลายคนก็คงเกรงใจแล้วก็อาจจะปฏิเสธเทียบเชิญได้ยากก็เห็นได้จากรอบที่แล้วนะคะอาจารย์พรเพชรก็ไปทาบทามระดับอดีตประธานศาลรัฐธรรมนูญอย่างคุณจรูญอินทจารย์มานั่งเป็นกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญรอบนี้หลายคนก็เลยบอกว่าประธานพรเพชรจะมีบทบาทสำคัญในเรื่องนี้แน่นอนนะทีนี้เพราะว่าตอนนี้ก็เริ่มมีการเกณฑ์รายชื่อกรรมการร่างรัฐธรรมนูญกันแล้วในหมู่นักกฎหมายมหาชนว่าใครบ้างที่อาจจะได้รับการทาบทามจากคสชก็มีหลายชื่อเลยที่ถูกเกณฑ์กันมาอย่างเช่นสุพจน์ไข่มุกที่เพิ่งพ้นจากตำแหน่งตุลาการศาลรัฐธรรมนูญไปเมื่อเร็วๆนี้แล้วก็ยังเป็นอดีตกรรมาธิการยกร่างปี 50 ด้วยนะมีดร.นันทวัฒน์บรมานันท์เป็นคณบดีของคณะนิติศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยแล้วก็เป็นอดีตสปช.มีชื่อของพลเอกจิระโกมุตพงศ์อดีตสปช.แต่ว่าตอนนี้เขาบอกว่าเจ้าตัวนี่กำลังลุ้นตำแหน่งตุลาการศาลรัฐธรรมนูญที่น่าจะรู้ผลกันในปลายสัปดาห์นี้แหละนะทีนี้มันก็มีข่าวอีกบางกระแสบอกว่าให้จับตามองบอกว่ามีอดีตกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญปี 50 บางคนที่ไม่ได้อยู่ในชุดอาจารย์บวรศักดิ์อาจมีชื่อในรอบนี้ด้วยเพราะว่าถือว่ามีประสบการณ์แล้วก็มีการเก่งกันไปหลายชื่อเหมือนกันมีนักวิชาการแล้วก็อดีตข้าราชการรวมถึงแม้แต่อดีตกรรมการองค์กรอิสระที่พ้นวาระแล้วก็มีกรรมการอิสระที่กำลังจะหมดวาระในช่วงเดือนตุลาคมนี้ก็มีการเก่งชื่อเหมือนกันอย่างเช่นท่านวิชามหาคุณมีชื่อแพลนกับเขาเหมือนกันแล้วท่านประพันธ์นยโกวิทนะคะแต่ละท่านก็หมดวาระของการทำหน้าที่ปปชหมดตรงนู้นใช่ไหมกตนะคะอักษรย่อเราเยอะนะคะนั่นแหละก็ตอนนี้ก็ถือว่าเป็นลิสต์รายชื่อที่เชื่อว่ารายชื่อเข้มๆเนี่ยก็คงจะอยู่ในมือของแกนนำคสช.แล้วล่ะนะคะแต่ก็คงจะต้องรอดูกันว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยจะไปเคาะกันที่ชื่อไหนคาดว่าในช่วงสัปดาห์หน้าคงจะได้เริ่มเห็นหน้าตากันก็สอดรับกันพอดีจากที่คุณตรีนภาพูดเมื่อสักครู่นะคะเรื่องของการตั้งคณะกรรมการชุดใหม่ทั้ง21คนหรือการตั้งสภาขับเคลื่อนยุทธศาสตร์และก็การปฏิรูปประเทศอีก200คนเนี่ยนะคะทีนี้ก็มีการ
ให้ใบเลขมาอยู่ 2 ตัว ค่ะ ก็ทำให้คนแบบคาดการณ์กันว่าวันที่ 16นี่แหละน่าจะออกแหละ6464 นี่ออกพร้อมหวย เพราะถามว่า6464มันคืออะไรเวลาพูดสูตรแบบนี้ไม่ใช่สูตรปุ๋ยนะฮะ แต่เป็นสูตรของการร่างรัฐธรรมนูญเขาบอกว่าหลักสูตรที่จะใช้6464นั่นก็คือ 1. การใช้เวลาร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ใช้เวลา6 เดือนนั่นคือเลข6จากนั้นก็จะเตรียมการทำประชามติ4 เดือน ค่ะ จนกระทั่งใช้เวลารณรงค์หาเสียงอีกนะคะก็คือแต่เดิมเนี่ยพอทำประชามติ4 เดือนปุ๊บก็ถ้าผ่านประชามติก็จะทำกฎหมายลูกแล้วก็เสนอต่อสนช.รวมถึงส่งให้ศาลรัฐธรรมนูญพิจารณาใช้เวลา6 เดือนแล้วก็ใช้เวลารณรงค์หาเสียงอีก4 เดือนรวมแล้วเนี่ยกลายเป็น20 เดือนแล้วของแบบเนี้ยก็อาจจะสั้นลงได้แต่พูดให้ยาวไว้ก่อนคุณวิษณุบอกอย่างนั้นนะคะว่าขั้นตอนเนี่ยจริงๆแล้วใช้เวลา6 เดือนก็อาจจะสั้นกว่านั้นยกเว้นบางเรื่องที่ไม่สามารถขยายเวลาได้เช่นเลือกตั้งคือเลือกตั้งเนี่ยอาจจะ4 เดือนนี่คือต้องอยู่ในกรอบ4 เดือนแต่อย่างอื่นเนี่ยร่างเนี่ยอาจจะสั้นลงหรืออาจจะอย่างไรแต่ส่วนหนึ่งของคนที่เสนอความเห็นมาก็คือนายนิพิษอินทรสมบัติค่ะรองหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์เขาบอกว่ากรณีที่กรรมการร่างรัฐธรรมนูญทั้ง21 คนเนี่ยจำเป็นต้องมี2 ส่วนก็คือผู้ที่มีความรู้ด้านกฎหมายมหาชนกฎหมายรัฐธรรมนูญมีความรู้ด้านรัฐธรรมนูญเปรียบเทียบทั้งนี้เพื่อเข้ามาดูในแง่ของทฤษฎีทางการเมืองส่วนผู้มีประสบการณ์จริงระบบการเลือกตั้งเนี่ยอาจจะเคยเป็นผู้แทนหรือไม่ก็ได้เช่นอยู่ในพรรคการเมืองฐานะที่ปรึกษาเป็นต้นเพื่อเข้ามาช่วยดูแลเรื่องบริบททางการเมืองในประเทศให้ตรงกับความเป็นจริงคุณนิพิษเขาแสดงความเห็นแบบนั้นแล้วก็บอกว่าการที่สภาปฏิรูปนั้นคว่ำร่างรัฐธรรมนูญไปนั้นเป็นเพราะว่าอะไรเพราะว่าเป็นการเขียนรัฐธรรมนูญตามทฤษฎีมากจนเกินไปคือปฏิบัติยากคุณนิพิษบอกอย่างนั้นบอกว่าอย่างไรก็ตามการร่างรัฐธรรมนูญออกมาให้คนส่วนใหญ่ยอมรับเป็นเรื่องที่ยากโดยส่วนตัวต้องการเสนอให้เอารัฐธรรมนูญทั้งปี 40 ทั้งปี 50 เนี่ยมาปรับแก้ไขส่วนที่เป็นปัญหาก็นำมาใช้ซึ่งดีกว่าการร่างขึ้นมาใหม่ทั้งฉบับมันก็ไปตรงกับคนหลายๆคนคิดนะคะว่าวิธีจำกัดแบบนี้อย่าไปถึง6 เดือนเลยก็เอาร่างเดิมคือฉบับที่ผ่านประชามติแล้วเนี่ยก็ทั้งฉบับปี 40 ฉบับปี 50 เนี่ยเอามาเขาเรียกว่าเอามาผสมเคราะห์กันอันไหนที่ดีเนี่ยขยับออกมาอันไหนที่ล้าสมัยก็มาปรับเปลี่ยนซะเขาบอกให้เอา2 ฉบับนี้มาปรับแล้วแก้ไขข้อไหนที่มันสอดคล้องกับภาวะการแล้วไปได้เนี่ยเอามาค่ะเขาบอกว่าผู้ร่างเนี่ยแต่ว่าที่ผ่านมาเนี่ยปัญหาคือไม่มีการนำ2 ร่างเนี่ยมาประกบเพราะว่าผู้ร่างมักจะมีอัตราตัวเองเป็นหลักอัตราค่อนข้างสูงดังนั้นจึงมักร่างออกมาตามอัตราของตัวเองอัตโนนาโถอัตรานี่มันเหมือนกับว่าคือเอาความคิดเอาหลักการที่ตัวเองคิดว่าเนี่ยเป็นหลักคือคิดว่าตัวเองคิดว่าถูกแล้วเอามาใช้แต่ไม่ได้มองว่าส่วนรวมเขาคิดอย่างไรแล้วก็คุณนิพิษบอกว่าทุกพรรคการเมืองพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าไม่ต้องเริ่มต้นที่มาตรา1หรอกเอาไปที่40-50เลยนะคะเอาที่ถูกคว่ำเนี่ยมาปรับคือไอ้แรกๆเนี่ยมาตราแรกๆเนี่ยนะคะก็มีการขมวดกันโอเคทุกคนยอมรับได้แต่ว่าไปเริ่มที่40-50เนี่ยที่ถูกคว่ำมาปรับแล้วก็ที่ท่านนายกบอกว่าจะให้เป็นรัฐธรรมนูญที่เป็นประชาธิปไตย 100% ไม่ได้ก็ให้เรียกว่าเป็นประชาธิปไตยนั้นเป็นพลวัตที่มีความเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลาในรายละเอียดนั้นต่างกันได้อย่างอังกฤษเนี่ยซึ่งเป็นต้นแบบของประชาธิปไตยก็ไม่มีรัฐธรรมนูญเป็นลายลักษณ์อักษรนะคะคือของอังกฤษเขาใช้เป็นแบบจารีตประเพณีคือจะไม่มีลายลักษณ์อักษรลายลักษณ์อักษรจะเป็นของฝรั่งเศสที่ไทยเอาตัวอย่างของฝรั่งเศสมาเป็นลายลักษณ์อักษรเนี่ยนะคะแต่อย่างอินเดียเนี่ยซึ่งเป็นประชาธิปไตยเหมือนกันเขาก็มีวรรณะไงมีชนชั้นมีการแบ่งวรรณะซึ่งก็จะต่างกันออกไปอีกคือถ้าเปรียบเทียบเอาอังกฤษเอาอินเดียมาเปรียบเทียบเนี่ยมันก็เปรียบเทียบกับประชาธิปไตยไม่ได้ซึ่งท่านนายกเขาแสดงความเห็นแบบนั้นมาเนี่ยนะคะก็คงต้องมาดูว่าหลักประชาธิปไตยเหมือนกันสิ่งที่ต่างประเทศเนี่ยนะคะทำเหมือนประเทศไทยนั่นก็คือหลักนิติธรรมคือแม้ว่าบางประเทศจะเป็นลายลักษณ์อักษรบางประเทศอาจจะเป็นจารีตประเพณีแต่ว่าทั้งหมดทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยเอาหลักนิติธรรมเนี่ยมาใช้กันได้คือหมายความว่าต้องตรวจสอบได้ถ่วงดุลปกครองด้วยเสียงข้างมากแต่ให้เคารพเสียงข้างน้อยด้วยมันไม่ได้หมายความว่าให้ยึดเสียงข้างมากเป็นหลักหมายความว่าฟังเสียงข้างน้อยบ้างแต่ไม่ได้หมายความว่าฟังเสียงข้างน้อยมากกว่าเสียงข้างมากให้มันบาลานซ์กันคุณนิพิษแสดงความเห็นได้ดีนะคะเขาบอกว่าอย่างกรณีเนี่ยคุณนิพิษบอกว่ารัฐธรรมนูญปี 40 กับปี 50 เนี่ยถือว่าดีที่สุดใครว่าผมว่าใครร่างออกมาได้ดีกว่านี้ผมว่าเขาคนนั้นปรมาจารย์แล้วล่ะคือปี 40 ต้องยอมรับว่าประชาชนเนี่ยออกมาโหมโรงกันเลยรับประชามติกันนะปี 40 ก็เลยเ
เป็นฉบับประชาชนอย่างเต็มใบนะคะแม้ว่าปี 50 เนี่ยผ่านเหตุการณ์ปี 49 19 กันยายนปี 49 ผ่านจนกระทั่งเข้าสู่การร่างฉบับปี 50 ทั้งนี้ทั้งนั้นคนก็บอกว่าแม้ว่าจะมีการทำประชามติในช่วงที่มีการประกาศกฎอัยการศึกก็ตามแต่ก็ถือว่าเป็นการผ่านประชามติแล้วดังนั้นเอาปี 40 กับปี 50 เนี่ยมาคระกันแล้วก็ออกมาเป็นสิ่งที่ดีที่สุดดีไหมก็คือมันเรียกว่าไปดูว่าอันไหนมันเป็นจุดอ่อนอันไหนเป็นจุดแข็งอันไหนจุดแข็งเอาไว้อันไหนจุดอ่อนก็หาวิธีลดจุดอ่อนไปเสริมจุดแข็งให้มันมากขึ้นคุณนิพิษบอกว่าใครที่ร่างดีกว่าปี 40 กับปี 50 เนี่ยมันต้องซุปเปอร์โคตระปรมาจารย์แล้วล่ะนั่นล่ะนะดังนั้นถ้าเกิดมองจริงๆถ้าเกิดการตัดเวลาที่ต้องยืดเยื้อไปถึง6 เดือนเนี่ยเอาร่างทั้ง2ร่างเนี่ยเอามาคระกันอันไหนดีก็เลือกมาสิ่งที่ดีที่สุดออกมาดีไหมจะได้ไม่ต้องไปถึง6 เดือนจะได้ไปสู่การเลือกตั้งเร็วๆนั่นแหละดีไหมจะได้ไม่เข้าสู่64คือไม่ต้องไปนะไม่ต้องถึง20 เดือนก็ไปตรงกับที่คุณวิษณุบอกว่าอาจจะสั้นกว่า6 เดือนก็แสดงว่าอาจจะมีเขาแต่ว่าพลเอกประยุทธ์เองก็บอกว่าอยากจะให้เอาฉบับที่ถูกคว่ำไปเนี่ยเอามาเป็นเกณฑ์แล้วก็เอามาปรับในส่วนที่มีปัญหาอย่างที่บอกไปก็ต้องมาดูกันนะว่ามันจะเกิดอะไรเกิดขึ้นจากนี้ไปนะคะทีนี้ไปดูอีกหนึ่งสภาล่ะที่ก็ถูกจับตามองเหมือนกันนะคะก็เรียกว่าเป็นสภาที่จะต้องทำงานต่อเนื่องกันแหละเหมือนทำหน้าที่เสมือนเป็นสปช.แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ไม่เหมือนสปช.ก็คือไม่ต้องทำหน้าที่ในการโหวตรับหรือไม่รับร่างรัฐธรรมนูญนั่นเองก็คือสภาขับเคลื่อนตอนนี้เขาก็บอกว่ามีการเผย44 สปช.นะ44 สปช.ที่เขาบอกว่าไม่รับร่างรัฐธรรมนูญเนี่ยตบเท้าแล้วตบเท้าเข้านั่งสภาขับเคลื่อนด้วยมีรายงานข่าวที่พูดถึงเรื่องของการแต่งตั้งสภาขับเคลื่อนการปฏิรูปประเทศนะคะจำนวน200 คนเขาบอกว่าคสช.เนี่ยจะมีการแต่งตั้งในสัดส่วนที่มาจากอดีตสปช.ที่ไม่รับร่างรัฐธรรมนูญนะคือเอาส่วนสปช.ที่โหวตไม่รับร่างรัฐธรรมนูญเนี่ยเข้ามา44 คนแล้วก็มองว่ามีการจัดเกรดเลยเป็นเกรด A นะตั้งจัดเป็นกลุ่มเกรด A ไปเลยก็มีพลโทธิติวัฒน์กำลังเอกพลโทธิติวัฒน์กำลังเอกเนี่ยมีชื่อด้วยแล้วก็จะที่เขาบอกว่าจะขึ้นเป็นพลเอกในเดือนตุลาคมนี้แหละแล้วก็โดยพลเอกธิติวัฒน์เนี่ยจะมีบทบาทในการเคลื่อนไหวรวบรวมเสียงสปช.ที่ไม่เห็นด้วยกับร่างรัฐธรรมนูญนอกจากกลุ่ม44 สปช.เกรด A แล้วก็ยังมีสปช.ที่รับร่างรัฐธรรมนูญเนี่ย5-10 คนนี่เขาเอาคนที่โหวตไม่รับร่างรัฐธรรมนูญที่คว่ำไปเนี่ยเข้ามา44 คนส่วนสปช.ที่โหวตรับร่างเนี่ยเอาเข้ามา 5-10 คนก็จะมีนายคำนูนสิทธิสมานอดีตสปช.แล้วก็มีอดีตกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญสภาขับเคลื่อนอีกส่วนหนึ่งนะคะที่จะมาจากรายชื่อที่กระทรวงต่างๆเนี่ยส่งเข้ามารับการคัดเลือกจากกระทรวงละ5 คนแล้วก็กลุ่มอดีต40 สว.บางส่วนต้องไปดูว่ามีชื่อไพบูลย์นิติตะวันหรือเปล่าด้วยนะเขาบอกมีความเห็นจากทางด้านของนายนครศิลปะอาชาปลัดกระทรวงแรงงานก็บอกว่านายกรัฐมนตรีมีบัญชาให้กระทรวงต่างๆเนี่ยส่งรายชื่อข้าราชการที่มีความรู้ความสามารถของกระทรวงละ5 คนเพื่อนำไปเลือกเป็นสปท.ซึ่งกระทรวงแรงงานได้จัดทำรายชื่อพร้อมกับประวัติข้าราชการปัจจุบันแล้วก็อดีตย้อนหลังไป 4-5 ปีเสนอให้กับพลเอกศิริชัยดิษฐกุลซึ่งเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานแล้วก็ปลัดกระทรวงกลาโหมได้พิจารณาแล้วด้วยนะคะเนี่ยก็แต่ละกระทรวงเนี่ยอย่างคุณกอบการก็บอกเหมือนกันว่าในส่วนของคุณกอบการคือกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาเนี่ยก็มีการคัดสรรแล้วก็ส่งรายชื่อ5 คนของคสช.เพื่อให้คสช.เนี่ยคัดเลือกไปนั่งเป็นสภาขับเคลื่อนเรียบร้อยแล้วเหมือนกันเรียกว่าตอนนี้ทุกๆกระทรวงเลยนะคะส่งรายชื่อไปแล้วส่วนเรื่องสภาขับเคลื่อนเดี๋ยวเรามีอดีตสปช.นะคะจะได้มาแสดงความเห็นกันแต่ก่อนจะไปติดตามเรื่องของสภาขับเคลื่อนนะคะไปดูชกคนละหมัดกันค่ะพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยก็พร้อมที่จะให้ความเห็นที่คิดว่าจะเป็นประโยชน์ในการสิ่งที่ผมมองว่าน่าจะเป็นการปรับปรุงร่างรัฐธรรมนูญที่ถูกสปช.ไม่ให้ความเห็นชอบไปนะครับเราคิดว่าถ้าเป็นบรรยากาศของความร่วมมือเป็นบรรยากาศที่เปิดกว้างนะครับแล้วก็พูดกันตรงไปตรงมาถึงปัญหาในอดีตนะฮะที่ทุกฝ่ายก็ต้องยอมรับว่าตัวเองมีส่วนสร้างปัญหากันขึ้นมาเนี่ยน่าจะเป็นหนทางที่ดีที่สุดเพราะฉะนั้นถ้าเราได้บรรยากาศแบบนี้เนี่ยผมก็คิดว่ามันก็จะทำให้เป็นไปตามความตั้งใจของผมคิดว่าคนส่วนใหญ่ของประเทศที่อยากจะเห็นการปฏิรูปแล้วก็การเมืองหลุดพ้นจากปัญหาเดิมๆจะให้ทำ
จริงแล้วคงไม่ขอลงในรายละเอียดลึกนะคะเพราะว่าจริงๆเขาก็จะมีผู้รู้ในเรื่องของการร่างรัฐธรรมนูญในแต่ละคณะอยู่แล้ว แต่สิ่งที่เราอยากเห็นก็คือว่าอยากให้คณะกรรมการนั้นได้นำเอาข้อคิดเห็นต่างๆนะคะของทั้งเรียกว่าจากภาควิชาการหรือว่าฝ่ายปฏิบัตินั้นไปหาแนวทางค่ะในแนวทางที่เรียกว่าให้เกิดการยอมรับก็จะทำให้การที่ปฏิรูปนั้นได้มีโอกาสได้ทุกคนได้ยอมรับแล้วก็ได้นำไปใช้ให้เกิดขึ้นจริงค่ะ ก็เป็นระฆังนะคะสำหรับชกคนละหมัดก็คือมุมมองของสองฝ่ายนะคะที่แสดงความเห็นอย่างพรรคประชาธิปัตย์เองก็มาแสดงความเห็นเรื่องของคุณอภิสิทธิ์ไปแล้วก็ทางด้านของคุณยิ่งรักษณ์เองก็มาแสดงมุมมองทางด้านประชาธิปไตยแต่ทีนี้เรื่องของสภาขับเคลื่อนการปฏิรูปประเทศรวมถึงคณะกรรมการยุทธศาสตร์การปฏิรูปแห่งชาติเนี่ยจะออกมาอย่างไรเราก็ไปคุยกับท่านที่น่าจะมีโอกาสนะเนื่องจากว่าท่านเป็นอดีต สปช เป็นอดีตทั้งสสรปี 40 ด้วยซึ่งเป็นคนร่างฉบับปี 40 ขึ้นมาแล้วก็เป็นผู้ที่มีโอกาสในการที่ทำหน้าที่สปชช่วงเวลาที่ผ่านมาด้วยนะคะอาจารย์บุญเลิศคชายุทธเดชค่ะอยู่ในสายกับเราแล้วค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์คะสวัสดีค่ะ สวัสดีครับ ค่ะอาจารย์คะมองสำหรับสภาขับเคลื่อนในการปฏิรูปประเทศรวมถึงคณะกรรมการยุทธศาสตร์ในการปฏิรูปแห่งชาติอย่างไรบ้างคะพูดถึงสภาขับเคลื่อนการปฏิรูปประเทศมีไม่เกิน200คนเนี่ยทางนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาท่านจะเป็นผู้แต่งตั้งนะฮะส่วนวิธีการสรรหาบุคคลที่เหมาะสมเพื่อท่านจะแต่งตั้งนั่นน่ะก็เป็นเรื่องของท่านซึ่งท่านเป็นนายกรัฐมนตรีนะฮะในคณะรัฐมนตรีแล้วก็ท่านยังเป็นหัวหน้าคสช.ด้วยท่านมีคณะทำงานมีที่ปรึกษามีรัฐมนตรีจำนวนมากนะท่านก็มีอำนาจหน้าที่ในจุดนี้ส่วนอำนาจหน้าที่ของสภาขับเคลื่อนการปฏิรูปประเทศเนี่ยในรัฐธรรมนูญฉบับชั่วคราวที่มีการแก้ไขไปเขากำหนดให้สภาขับเคลื่อนการปฏิรูปประเทศไม่เกิน200คนเนี่ยมาทำงานทางด้านการปฏิรูปประเทศในด้านต่างๆนะฮะรวมแล้ว11ด้านเนี่ยสืบต่อจากสปช.คือจากสภาปฏิรูปแห่งชาติที่ได้ทำไว้โดยให้ไปดูว่าเรื่องอะไรบ้างที่มันมีความสำคัญมาเร่งด่วนแล้วก็ดำเนินการให้เกิดผลสำเร็จโดยรวดเร็วอันจะเกิดประโยชน์ต่อประเทศชาติและประชาชนนะฮะซึ่งก็จะเป็นเรื่องของข้อเสนอการปฏิรูปและร่างพรบที่จะนำไปสู่การออกเป็นกฎหมายโดยสภานิติบัญญัติแห่งชาติซึ่งเรื่องต่างๆเหล่านี้เนี่ยทางสปช.ได้ส่งไปถึงพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาแล้วนะฮะทีนี้มาดูว่าสมาชิกสภาขับเคลื่อนไม่เกิน200คนเนี่ยจะเป็นใครกันบ้างตอนนี้สื่อมวลชนก็กำลังจะหาข่าวอยู่นะแต่คนอื่นจะหาข่าวได้ขนาดไหนเนี่ยผมก็ไม่ทราบโดยเฉพาะยิ่งคนที่ตั้งใจจะเข้ามาทำงานในส่วนนี้อย่างไรก็ดีเท่าที่เราได้จับน้ำเสียงและคำพูดของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ยท่านก็บอกว่าสมาชิกสภาปฏิรูปแห่งชาติสปช.เนี่ยท่านจะให้เข้ามาส่วนหนึ่งแล้วก็จะมีคนนอกที่ไม่ได้เป็นสปช.เข้ามาอีกส่วนหนึ่งซึ่งขณะนี้เราทราบว่าท่านได้มอบหมายให้รัฐมนตรีทุกกระทรวงเนี่ยไปพิจารณาแล้วเสนอชื่อกันมาเท่าที่ฟังดูก็ยังไม่ค่อยมีความชัดเจนนะครับว่าเสนอกระทรวงละ5 คนเนี่ยจะเป็นคนที่เป็นข้าราชการอยู่ในกระทรวงหรือว่าคนเป็นรัฐมนตรีเป็นปลัดกระทรวงจะดูคนภายนอกที่จะมาทำงานทางด้านการปฏิรูปที่เกี่ยวข้องกับงานของกระทรวงของท่านด้วยหรือเปล่านะฮะอันนี้เป็นเรื่องที่เราต้องฟังพลเอกประยุทธ์หรือว่าคนในรัฐบาลได้ออกมาชี้แจงนะครับในส่วนของท่านมองว่าการที่คัดเลือกบุคคลจากแต่ละกระทรวงมาเนี่ยมีความเหมาะสมและสอดคล้องกับการทำหน้าที่ของสภาขับเคลื่อนไหมคะอันนี้เป็นเจตนารมณ์ของพลเอกประยุทธ์นะฮะว่าการจะปฏิรูปประเทศเนี่ยทางรัฐบาลได้วางยุทธศาสตร์การขับเคลื่อนประเทศไปข้างหน้าในรอบ20 ปีเนี่ยเขากำลังทำกันอยู่นะฮะคณะกรรมการจัดทำยุทธศาสตร์เนี่ยมีเลขาธิการนายกเป็นประธานคือพลเอกวิราชศรีอรุณนะฮะเป็นประธานดังนั้นเมื่อรัฐบาลบริหารประเทศอยู่ในขณะนี้แล้ววางยุทธศาสตร์ของประเทศเอาไว้
ดังนั้นในการปฏิรูปเนี่ยทางรัฐบาลเองก็ต้องการที่จะให้เกิดการประสานและก็ร่วมมือไปในทิศทางเดียวกันสำหรับการขับเคลื่อนประเทศไปตามยุทธศาสตร์และตามวิสัยทัศน์มั่นคงมั่งคั่งยั่งยืนดังนั้นท่านก็เลยอยากจะให้ทีแรกก็ตั้งใจจะให้สปชนะฮะร่วมกับรัฐบาลร่วมกับคสช.ร่วมกับสภานิติบัญญัติแห่งชาติและรวมถึงร่วมกับคณะกรรมาการยกร่างแต่ต่อมาก็ให้ภารกิจและให้สปช.ได้สิ้นสภาพไปรวมทั้งคณะกรรมาการยกร่างก็สิ้นสภาพไปเมื่อมีสภาขับเคลื่อนการปฏิรูปประเทศเข้ามาแทนแล้วท่านเป็นคนแต่งตั้งสมาชิกไม่เกิน200คนเนี่ยทางพลเอกประยุทธ์ก็ต้องการที่จะให้แต่ละฝ่ายแม่น้ำแต่ละสายเนี่ยไหลรวมไปพร้อมๆกันนะฮะดังนั้นคนในกระทรวงท่านก็เห็นว่าก็ได้จะเข้ามาเชื่อมกับสปช.ด้วยนะฮะอันนี้จะผิดจะถูกอะไรยังไงเนี่ยก็สุดแท้แต่ว่าทางเจตนาของพลเอกประยุทธ์เนี่ยต้องการให้เกิดความร่วมมือกันของฝ่ายข้าราชการนะครับค่ะสภาขับเคลื่อนในครั้งนี้ทางด้านของอาจารย์บุญเลิศคิดว่าจะมีโอกาสร่างรัฐธรรมนูญในกำหนดกรอบจริงๆ6 เดือนเหมือนกับที่มีการพูดถึงกันไหมคะพูดถึงการเดินหน้าของประเทศเรามีอยู่2 ส่วนนะฮะส่วนหนึ่งคือการปฏิรูปประเทศซึ่งเป็นหน้าที่ของสภาขับเคลื่อนการปฏิรูปประเทศซึ่งเขากำหนดให้สภาขับเคลื่อนเนี่ยทำหน้าที่ในเรื่องของการผลักดันการปฏิรูปประเทศใน11ด้านการเมืองเศรษฐกิจสังคมพลังงานอะไรต่างๆเหล่านี้นะฮะให้ทำภารกิจเดียวครับค่ะไอ้ส่วนเรื่องรัฐธรรมนูญให้เป็นภารกิจของคณะกรรมการมาร่างรัฐธรรมนูญ21 คนที่คสช.เขาจะเลือกเฟ้นมาเองเขาต้องรับผิดชอบในการที่จะเลือกคนให้เหมาะสมเข้ามาทำหน้าที่เป็นผู้จัดทำร่างรัฐธรรมนูญพูดถึงรถแมพระยะเวลาเนี่ยเขากำหนดในเรื่องของรัฐธรรมนูญนะว่าคณะกรรมการร่างรัฐธรรมนูญ21 คนเนี่ยเมื่อแต่งตั้งมาแล้วภายในเหลืออีกไม่กี่วันเนี่ยนะฮะก็จะต้องไปจัดทำร่างรัฐธรรมนูญให้เสร็จภายใน6 เดือนครับนะฮะจะทำให้เสร็จเมื่อทำเสร็จก็นำไปออกเสียงประชามติใช้เวลาเดือนครับให้ประชาชนออกจากบ้านมาที่คูหาแล้วก็บอกว่าจะเอาไหมร่างรัฐธรรมนูญที่นำเสนอมาครั้งนี้นะฮะถ้าประชาชนส่วนใหญ่เห็นว่าเอายอมรับได้เห็นชอบขั้นตอนต่อไปก็คือการประกาศทรงลงพระประมาพิไทยนะฮะแล้วจากนั้นทางคณะกรรมการร่างรัฐธรรมนูญและทางสภานิติบัญญัติแห่งชาติก็จะร่วมกันพิจารณาออกกฎหมายเขาเรียกกันว่ากฎหมายประกอบรัฐธรรมนูญฮะใช้เวลาอีก6 เดือนครับเมื่อมาทำกฎหมายสำคัญเสร็จเรียบร้อยก็นำไปสู่การเปิดสมัครรับการเลือกตั้งใช้เวลาอีก4 เดือนการเลือกตั้งก็จะเกิดขึ้นและจากนั้นเราก็จะได้สสหรือจะได้สวจะมาจากการสรรหาหรือจากการเลือกตั้งก็แล้วแต่และมีรัฐบาลบริหารประเทศรวมแล้วก็20 เดือนเป็นอย่างมากซึ่งอาจจะเร็วกว่านั้นได้บ้างเล็กน้อยหรือยังไงเราก็สุดแท้แต่ของกรรมการร่างนะฮะทีนี้ถ้าหากว่ามองไปที่บทบาทของสภาขับเคลื่อนที่เข้ามาทำหน้าที่เนี่ยมีความแตกต่างกันไหมคะกับสปช.ก็จะมีความแตกต่างกันในแง่ที่1คือจำนวนคนนะฮะคือสปช.นี่มี250สภาขับเคลื่อนก็มีแค่ไม่เกิน200 คนนะฮะอำนาจหน้าที่ของสปช.ก็คือเข้ามาดูซิว่าจะทำการปฏิรูปนี่จะทำในเรื่องอะไรอย่างไรทำแบบไหนจะเสนอร่างกฎหมายอะไรก็ไปทำกันมานะฮะซึ่งก็เป็นเนื้องานที่สำเร็จในขั้นต้นแล้ววางเอาไว้นะฮะเป็นเอกสารอยู่สภาขับเคลื่อนการปฏิรูปประเทศนี่ก็มารับช่วงต่อมาดูมาเปิดกล่องมาเปิดแฟ้มเปิดเอกสารเป็นเล่มๆดูว่าที่สปช.เขาทำเอาไว้แล้วเนี่ยอะไรเป็นเรื่องสำคัญเร่งด่วนที่จะต้องรีบดำเนินการทันทีให้มันเกิดผลนะฮะก็มารับไม้ต่อแต่งานปฏิรูปก็จะต้องไปสู่เป้าหมายเดียวกันคือการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญในเรื่องต่างๆให้เกิดผลดีต่อประเทศชาติของเราครับค่ะก็อยากจะให้อาจารย์ได้มีส่วนไปเป็นสภาขับเคลื่อนอีกสักรอบหนึ่งนะคะเราจะได้มีโอกาสมีภาพทามมาบ้างหรือเปล่าคะก็เข้าใจว่าทางสภาขับเคลื่อนการปฏิรูปประเทศ200 คนเนี่ยคงจะไม่ต้องมีการทาบทามเพราะว่าคนที่เป็นสปช.อยู่แล้วเท่าที่ผมได้รับต่อฟังดูเนี่ย ต่างก็มีความรู้สึกว่าภารกิจที่ทำไว้เนี่ยมันยังไม่เสร็จสิ้นนะมันยังค้างคาอยู่ค่ะอาจารย์ถ้าหากว่าเข้ามา
ทำต่อก็น่าจะเป็นเรื่องที่ดีนะฮะดังนั้นทางรัฐบาลท่านนายกประยุทธ์หรือว่าทางคสช.เองก็สุดแท้จะพิจารณาว่าท่านจะเลือกใครที่เป็นสปช.เข้ามาบ้างนะฮะค่ะมีความคืบหน้ายังไงเดี๋ยวคราวหน้านะคะขอโอกาสให้อาจารย์มาพูดถึงความคืบหน้าอีกสักครั้งนะคะค่ะยินดีครับ วันนี้ขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะจริงๆอาจารย์บุญเลิศเนี่ยนะคะก็มีส่วนตั้งแต่ร่างรัฐธรรมนูญปี 40 นะคะแล้วก็มามีส่วนในฉบับปี 58 แต่มันต้องคว่ำไปในช่วงเวลาที่ผ่านมาอาจารย์บุญเลิศก็เป็นหนึ่งในเสียงของการที่ไม่เห็นด้วยนะคะกับช่วงร่างที่ผ่านมาก็อาจารย์ก็ยังมีการย้ำเตือนอีกว่าอะไรที่มันยังไม่ใช่เป็นประชาธิปไตยเนี่ยอะไรที่ประชาชนเองยังไม่มีสิทธิ์ยังไม่มีเสียงเต็มที่เนี่ยร่างนั้นไม่ควรจะปล่อยไปนะคะก็เป็นเมื่อกี้อยากจะแอบถามอาจารย์เหมือนกันนะเพราะว่าหลังจากที่หมดภารกิจของสปช.แล้วมันก็มีเสียงเล็ดรอดออกมาประมาณว่าสปช.บางคนนี่ถึงขั้นบอกว่าโอ้ยโล่งใจรับพระรุ่นอะไรของเขาอันนั้นคือกรรมธิการแต่ว่าเนี่ยเขาบอกว่าทางสปช.บางคนก็บอกว่าโล่งเหมือนกันนะคือสปช.บางคนเขาก็ยังมีโอกาสนี่ค่ะเพราะว่าสำหรับสภาขับเคลื่อนเนี่ยที่อาจารย์บุญเลิศพูดเมื่อสักครู่เนี่ยนะคะก็ทุกคนก็ยังมีโอกาสเขาบอกว่าอาจจะมีคนสปช.เดิมเพราะว่าเขาเปลี่ยนชื่อใหม่เฉยๆเป็นสภาขับปฏิรูปเงี้ยชื่อมันจะดูเพราะขึ้นมาหน่อยแต่จริงๆความหมายก็คือมาจากสปช.นั่นแหละก็คือบรรดาของคนที่จะเข้ามาปฏิรูปเพื่อที่จะมีส่วนในการทำงานกันต่อก็มีหน้าเดิมหน้าใหม่ใช่ซึ่งทางด้านของท่านพลเอกประยุทธ์ก็ต้องมามองว่า200คนเนี่ยจากเดิมสปช.มี250จะมีคนเดิมเนี่ยหน้าเดิมเข้ามาสักเท่าไหร่เพราะว่า250เนี่ยต้องเผื่อใจสำหรับ200แล้วก็ไม่ใช่สปช.เดิม200คนซะทีเดียวก็อาจจะมีข้าราชการมีบรรดาผู้ที่เกี่ยวข้องอย่างสายรัฐศาสตร์สายนิติศาสตร์สายสังคมอะไรเงี้ยนะคะเข้ามามีส่วนร่วมในการทำงานในครั้งนี้ก็เป็นชื่อเพราะสภาขับเคลื่อนก็เท่าที่ดูก็อย่างที่บอกว่าก็จะมีบรรดาบุคลากรจากกระทรวงต่างๆใช่ไหมกระทรวงละ5 คนอันนี้ถ้าให้ตีความก็เข้าใจว่าแต่ละกระทรวงซึ่งทำหน้าที่ในการที่จะต้องทำนโยบายต่างๆเพื่อประชาชนเนี่ยน่าจะเอาคนเหล่านี้แหละเข้ามาช่วยกันคิดเขาบอกว่าอาจจะทำยังไงสภาขับเคลื่อนนี่จะประกอบด้วยอดีตของสปชเนี่ย60 คนแล้วก็เป็นของสนชอีก30 คนแล้วก็จะมีผู้ทรงคุณวุฒิที่เชี่ยวชาญเกี่ยวกับการปฏิรูปต่างๆเนี่ย30 คนนะคะก็จะต้องมาดูเสร็จสับรวมแล้วเรียบร้อยเนี่ยให้ได้200ท้วนไงค่ะก็นับเสร็จสับแล้วนะคะก็จะมีทั้งบรรดาคณะกรรมการยุทธศาสตร์การปฏิรูปแห่งชาติมีกรรมการที่มาทำงานตรงส่วนนี้นะคะก็คงต้องมาดูว่าสปชเนี่ย60 คนจะเป็นใครล่ะจาก250ก็จะไปแจ็คพอตตกที่ใครที่จะได้กลับมาทำงานต่อเหมือนที่อาจารย์บุญเลิศบอกว่าถ้าเกิดเป็นคนเดิมเนี่ยสปชเดิมมันก็ต่องานได้เลยแต่ถ้าเกิดเป็นแบบคนมาใหม่หน้าใหม่ก็ต้องไปเริ่มต้นกันใหม่มันอาจจะดูยุ่งยากพอสมควรเหมือนกันใช่ไหมแต่ทีนี้นี่เขาก็บอกว่าในช่วงเวลานี้แน่นอนเลยนะคะว่าทุกฝ่ายเองก็เริ่มมีการขยับเขยื้อนคือมันมองว่าโอเคเป็นยกใหม่ละนะคะที่จะต้องเริ่มใช้เป็นช่องทางในการที่ต้องเดินหน้าประเทศกันไปให้ได้ตอนนี้เราก็จะเห็นมีเวทีต่างๆเกิดขึ้นนะคะทั้งเวทีของภาคนักวิชาการภาคสังคมภาคประชาชนก็มีเข้ามาเหมือนกันเมื่อวันก่อนนี้เองก็มีการจัดงานสัมมนาสาธารณะหัวข้อว่าพลเมืองร่วมปฏิรูปประเทศนะคะที่เรียกว่าเป็นการจัดขึ้นโดยหลักสูตรการสื่อสารมวลชนระดับต้นนั่นเองนะที่สมาคมนักข่าวนักหนังสือพิมพ์แห่งประเทศไทยก็มีนายบรรทูลเศรษฐศิโรจน์ซึ่งเป็นอดีตกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญแล้วก็เป็นอดีตสปช.มีนายเอกนัทพร้อมพันธ์ซึ่งเป็นเลขาธิการมูลนิธิมวลมหาประชาชนเพื่อการปฏิรูปประเทศไทยนะคะแล้วก็มีคุณจตุพรพรหมพันธ์นปช.ประธานนปช.นะคะแล้วก็นางสาวสฤณีอาชวานันทกุลซึ่งเป็นนักวิชาการไปร่วมในการเสวนาก็มีการแสดงความเห็นนายบรรทูลเนี่ยบอกว่าประชาชนเนี่ยจะต้องมีส่วนร่วมในการปฏิรูปประเทศทั้งการแสดงความคิดเห็นการเสนอแนวทางการแก้ไขปัญหาแล้วก็ร่วมตัดสินใจกับฝ่ายที่มีอำนาจโดยยอมรับว่าที่ผ่านมาในการออกมาเคลื่อนไหวบนท้องถนนเพราะผู้ที่รับผิดชอบในพื้นที่เนี่ยไม่สามารถที่จะตัดสินหรือแก้ปัญหาได้นั่นเองทีนี้ไปฟังความเห็นทางด้านของคุณจตุพรพรหมพันธ์คุณจตุพรบอกว่าการปฏิรูปจะเกิดขึ้นได้เนี่ยมันจะต้องลงมือปฏิบัติไม่ใช่เพียงแค่การใช้วาทกรรมในการพูดหรือว่าเพียงแค่การแสดงความเห็นเพราะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยอาจจะกลายเป็นเหมือนคำพูดที่ไม่สามารถทำได้จริงแล้วก็เห็นว่าการปฏิรูปเนี่ยจะเกิดขึ้นได้ประชาชนจะต้องร่วมกันแล้วก็พร้อมใจกันในการปฏิรูปแล้วก็ให้ประชาชนเป็นผู้ตัดสินว่าจะปฏิรูปในเรื่องใดบ้างไม่ใช่เป็นอำนาจของรัฐบาลในการใช้อำนาจมาตรา 44 สั่งให้ปฏิรูปหรือคิดแทนประชาชนอันนี้คุณตู่เขาได้พูดไปนะเขาบอกว่าตอนนี้ขณะนี้เนี่ย
การเลือกตั้งเนี่ยในส่วนนปชบอกไม่ได้สนใจจะเกิดขึ้นช้าหรือขึ้นเร็ว เพราะหากทางด้านของผู้นำประเทศจะต้องทำหน้าที่ในการที่จะต้องทำให้ประเทศเนี่ยมันเป็นประชาธิปไตยให้ได้ แต่หากคิดจะต้องการคืนอำนาจให้กับประชาชนให้แท้จริงเนี่ยก็ขออย่างเดียวขอให้คืนแบบ 100%ไม่ใช่เพียงแค่การตั้งคณะกรรมการยุทธศาสตร์ปฏิรูปหรือปรองดองแห่งชาติขึ้นมาควบคุมการทำงานเหมือนเดิมแสดงว่าเน้นที่จุดนี้แหละจุดของคปป.เนี่ยที่ชุดใหม่ในการร่างต้องกลับไปทบทวนนะส่วนใหญ่แล้วในความเห็นของ 3-4 ท่านที่ให้ความเห็นเนี่ยส่วนใหญ่จะเน้นไปที่จุดนี้เลยจุดของเรื่องของคปป.ที่ต้องไปทบทวนค่ะค่ะส่วนเสียงจะออกมาแบบไหนเนี่ยนะคะก็คงต้องฟังเสียงสะท้อนของประชาชนผ่านทางรายการของเรานะคะก็พบกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา 17 นาฬิกาหรือพูดภาษาบ้านๆก็บอก 5 โมงเย็นเจอกับเรา2 คนนะคะเป็นประจำทุกวันหลังรายการสภาบ้านๆเจอกันนะคะ อืม สำหรับตาแป๋วแล้วก็ปอย ค่ะ ทำหน้าที่กันวั วัน น นี้ นี้ หมด เวลาแล้วพรุ่งนี้เรามาเจอกันใหม่นะคะจันทร์ถึงศุกร์นะคะ5 โมงเย็นถึง 6 โมงแน่นอนกับเรา2 คนนะคะวันนี้ลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ